สวัสดีครับผมแมนวิทย์นะครับวันนี้เรามาเล่เก็ตนะครับเก็ต320D2นะครับตักตักดินใจดำนะครับใส่รถทิพย์รอครับมาเล่กันเลยครับผมคุณขี่ใหญ่ด้วยนะของเก็ตมีรถเทสกันกับผมแคทลาเนี่ยเดี๋ยวนี้เก็ต140ตัวนี้นะ
ต้องขอไปที่นะเพราะว่ามันรถใต้นี่เรามีผ่านมาครับนี่อันนั้นก็ไปยากขึ้นเพราะว่าไม่อยากไปกรีดเจ้าหน้าที่ก็ทำงานครับยังไงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ดีกว่าใกล้ตีแล้วก็กดติดตามช่องผมเมนวิทย์ไว้นะครับสวัสดีครับ